เลยครับเมื่อนี้ก็มาเบิ่ง Exciter ครับผมตัว155ครับตัวใหม่ล่าสุดเครื่องดังนะครับตามนี้เลยครับผมรถมาวิ่งมาประมาณ 6,300 นะครับรถก็ยังไม่ไหม้ครับผมสาเหตุเกิดจากตัวนี้ครับผู้ใดเจอปัญหาก็ลองเช็คหรือว่าเอาเขามาให้ศูนย์เช็คเบิ่งนะครับตัวนี้เคลมฟรีครับผม